มาดูเรื่องของสภาพอากาศในบ้านเรากันบ้างนะคะช่วงนี้ตอนบนของประเทศเนี่ยจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะจากอิทธิพลของพายุทกสุรีค่ะก็ส่งผลให้ฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างในหลายจังหวัดค่ะโดยหลังจากที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมีหลายตำบลในอำเภอชาติตรการจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบจากน้ำบนเทือกเขาที่ไหลลงสู่ลำน้ำภาคเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรหลายจุดและที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตรการน้ำจากน้ำตกไหลลงสู่ลำน้ำภาคลำน้ำแควน้อยไหลเข้าสู่เขตตำบลป่าแดงหน่วยงานในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนในเขตเทศบาลเมืองแพร่จังหวัดแพร่มีน้ำท่วมขังบนถนนหลายสายเพราะระบายไม่ทันเจ้าหน้าที่จึงเร่งระบายน้ำให้ไหลลงท่อส่งไปยังแม่น้ำยมต่อไปขณะที่ต้นน้ำแม่น้ำสายแม่ก๋อยในเขตบ้านนาตองตำบลช่อแห่คาดว่าจะมีน้ำป่าไหลลงมาตามลำห้วยจึงเตือนประชาชนที่อยู่ริมห้วยทั้งสองแห่งให้ระมัดระวังนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ตรวจสอบระดับน้ำแม่น้ำโขงอำเภอเชียงแสนชายแดนไทยสปป.ลาวซึ่งมีการเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดรวมทั้งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดตามสถานที่สำคัญทุกจุดและมีการประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่งให้ย้ายสิ่งของไว้ที่สูงคาดว่าระดับน้ำโขงจะสูงขึ้นเพราะจะมีฝนตกใน 1-2 วันนี้ส่วนที่จังหวัดนครพนมมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนและกีดขวางเส้นทางการจราจรบางพื้นที่บ้านเรือนถูกพายุพัดพังเสียหายและที่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองสายนครพนมมีเสาไฟฟ้าหักโค่นตลอดแนวประมาณ15ต้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าไปแก้ไขให้แล้วขณะที่เทศบาลเมืองนครพนมได้เร่งสูบน้ำระบายลงสู่แม่น้ำโขงตลอด24ชั่วโมงเรือประมงพื้นบ้านในจังหวัดสงขลากว่า30ลำหยุดนำเรือออกไปทำการประมงเนื่องจากยังมีคลื่นลมแรงชาวประมงพื้นบ้านต้องนำเอาอวนกัดและทอดแหตลอดแนวชายฝั่งเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวจนกว่าสภาพคลื่นลมกลับสู่ภาวะปกติแต่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะสถานการณ์โดยทั่วไปกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแม้ว่าจะมีฝนตกมาบ้างแต่ยังไม่มีพื้นที่ใดมีน้ำท่วมขังประชาชนออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติทางจังหวัดยังได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในอำเภอถลางกว่า 2,000 ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบขณะที่บริเวณหาดกระลนได้ปักธงแดงและธงเหลืองตลอดแนวชายหาดเพื่อแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่จะลงไปเล่นน้ำป้องกันอันตรายและเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะพายุ Depression ทกสุรีก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือของบ้านเราแล้วส่งผลให้ภาคเหนือค่ะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพายุทกสุรีฉบับล่าสุดระบุว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิกาพายุ Depression ทกสุรีอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือแล้วส่งผลให้ภาคเหนือมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนลดลงสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยมีผลกระทบตามภาคต่างๆดังนี้ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรตากและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์และนครราชสีมาภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีกาญจนบุรีอ่างทองราชบุรีพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยส่วนภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากและลมกระโชกแรงส่วนชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ